เร่งต้นโตไวแตกหน่อแตกกอใหญ่ทันใจแน่นอน ปุ๋ยดวงตะวันเพชรขอแนะนำสูตร 22-66 พรีเมียม ผสาน 2 พลังไนโตรเจน ระหว่างยูเรียและแอมโมเนียมซัลเฟต ช่วยให้พืชโตไว พุ่งต่อเนื่อง เขียวทน เขียวนาน คูณ 2 เท่า ใช้ได้กับพืชไร่ทุกชนิด หว่านให้ทั่ว อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยดวงตะวันเพชรใกล้บ้านคุณ